เอื้อยกลายเป็นปลาบูสีทองเป็ดน้อยได้อมเกล็ดของแม่ปลาบูเอาไว้เทวดาแถวนั้นจึงบันดาลให้แม่ปลาบูมาเกิดเป็นต้นโพนางเอื้อยได้เกิดใหม่เป็นนกแขกเต้าถูกน้องสาวจับถอนขนจนหมดตัวหวังจะต้มกินแต่โชคดีครับที่มีพวกหนูมาช่วยเลี้ยงดูนางเอาไว้สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับสงสารนางเอื้อยกำพร้าพร่ำเรียกหาแม่ปลาบูทองเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของปลาบูทองกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ผมเดาว่ายังคงมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ทราบเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบหลังจากที่นางเอื้อยเป็นกำพร้าแล้วชีวิตของนางเป็นยังไงต่อเกิดอะไรขึ้นกับแม่ปลาบูทองของนางเอื้อยบ้างว่ากันว่านางเอื้อยเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่ก็กลับมาเกิดใหม่เป็นนกแขกเต้าชีวิตของสองแม่ลูกเนี่ยจะลงเอยยังไงเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมณชานเมืองพาราณสีมีชายคนหนึ่งครับชื่อว่าทารกะเขามีอาชีพจับปลามาขายในตลาดทารกะเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากๆเวลาที่เขาออกไปหาปลาแต่ละครั้งก็จะได้ปลากลับมาเต็มเรือเวลาเอาปลามาขายในตลาดก็จะมีคนมาแย่งกันซื้อจนหมดอย่างรวดเร็วเพราะปลาของเขาสดใหม่ทุกวันนานวันเข้าเนี่ยเขาก็กลายเป็นเศรษฐีทารกะเนี่ยนะครับมีภรรยา1 คนชื่อว่านางคณิษฐาซึ่งเป็นคนที่จิตใจดีมากๆทั้งคู่คบหากันตั้งแต่ที่ทารกะยังยากจนอยู่พวกเขามีลูกสาวด้วยกัน1 คนชื่อว่านางเอื้อยเมื่อทารกะมีความร่ำรวยขึ้นแล้วก็มีสาวงามมากมายเข้ามาหาเขาจนวันหนึ่งครับเศรษฐีทารกะเนี่ยได้เจอกับนางคณิษฐีสาวสวยในหมู่บ้านแล้วเกิดรู้สึกชอบคอกันเขาจึงขอนางมาเป็นเมียเพิ่มอีกคนแล้วก็มีลูกสาวกับนางคณิษฐี2 คนชื่อว่านางอ้ายและนางอี้ซึ่งนับตั้งแต่ที่นางอ้ายกับนางอี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับครอบครัวของเศรษฐีทารกะก็ค่อยๆยากจนลงเรื่อยๆเศรษฐีทารกะเองก็หลงนางคณิษฐีมากจึงมักจะดุด่านางคณิษฐาและนางเอื้อยอยู่เป็นประจำบังคับให้2 แม่ลูกเนี่ยทำงานหนักทุกวันในขณะที่นางคณิษฐีและลูกสาวทั้ง2 คนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเพราะไม่ต้องทำงานอะไรเลยแต่พวกนางก็ยังคอยหาเรื่องมากลั่นแกล้ง2 แม่ลูกอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะพวกนางอิจฉาริษยาที่ชาวบ้านมักจะชมว่านางเอื้อยนั้นมีความงามมากกว่านางอ้ายกับนางอี้เมื่อเศรษฐีทารกะกลับมายากจนอีกครั้งเนี่ยนะครับเขาจึงต้องให้ภรรยาทั้ง2 คนผลัดกันออกไปทอดแหกับตนทุกวันจะได้คอยช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ให้มีอยู่วันหนึ่งครับตอนนั้นนางเอื้อยอายุได้7 ขวบนางคณิษฐาได้ออกไปทอดแหกับเศรษฐีทารกะทั้ง2เนี่ยพายเรือไปยังหมายลับที่เคยมาทอดแหแล้วได้ปลาเยอะทุกครั้งเมื่อมาถึงก็เริ่มทอดแหกันทันทีแต่วันนี้เนี่ยเศรษฐีทารกะไม่ได้ปลาใดๆเลยนอกจากปลาบูเพียงตัวเดียวเท่านั้นซึ่งมันขายไม่ได้ราคานางคณิษฐาเนี่ยนะครับจึงขอสามีว่าจะเอาปลาบูตัวนี้กลับไปฝากนางเอื้อยแต่ทารกะเศรษฐีเนี่ยไม่สนใจนะครับเขาได้โยนปลาบูตัวนั้นกลับลงไปในน้ำแต่ไม่ว่าทารกะเศรษฐีจะทอดแหอีกสักกี่ครั้งมันก็ติดปลาบูตัวนั้นขึ้นมาทุกครั้งไม่มีปลาอื่นติดแหขึ้นมาเลยแม้แต่ตัวเดียวทำให้เศรษฐีทารกะเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากๆนางคณิษฐาจึงอ้อนวอนขอเอาปลาบูตัวนั้นกลับไปฝากลูกสาวจนเศรษฐีทารกะรำคาญแล้วเกิดบันดาลโทสะใช้ไม้พายทุบตีนางคณิษฐาจนตกน้ำตายก่อนจะพายเรือกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งหลังจากที่นางคณิษฐาตายไปแล้วจิตสุดท้ายของนางที่คิดถึงแต่ปลาบูนางจึงได้ไปเกิดใหม่เป็นปลาบูทันทีแต่เป็นปลาบูที่มีเกล็ดสีทองครับทุกคนฝ่ายนางเอื้อยเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาค่ำแล้วก็มานั่งรอแม่อยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน
เมื่อเห็นว่าพ่อพายเรือกลับมาบ้านเพียงคนเดียวก็เลยถามกับพ่อว่าแม่ของตนไปไหนทำไมไม่กลับมาด้วยกันเศรษฐีธารกะก็ตอบบ่ายเบี่ยงไปว่าแม่ของแกเนี่ยมันหนีตามชู้ไปแล้วนับจากวันนั้นล่ะครับนางเอื้อยก็จะมานั่งร้องไห้ค่ำครวญคิดถึงแม่อยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านทุกวันฝ่ายเศรษฐีธารกะเนี่ยก็กลัวว่าคนจะสงสัยเขาจึงเริ่มเคี่ยนตีนางเอื้อยอย่างทารุณเพื่อไม่ให้นางออกมานั่งร้องไห้ให้ชาวบ้านได้เห็นไม่นานนักนางเอื้อยก็กลายเป็นเสมือนทาสทำหน้าที่เอาวัวออกไปเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนาทุกๆวันฝ่ายนางคณิษฐาเนี่ยนะครับแม้ตอนนี้นางจะกลายเป็นปลาบู่ทองไปแล้วแต่นางก็ยังคงจำทุกอย่างได้และก็ยังคงห่วงหานางเอื้อยอยู่นางจึงว่ายน้ำมาอาศัยวนเวียนอยู่บริเวณท่าน้ำหน้าบ้านของเศรษฐีธารกะเฝ้าดูนางเอื้อยนั่งร้องไห้คิดถึงแม่อยู่ทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งครับนางเอื้อยได้ลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำแม่ปลาบู่ทองจึงเข้ามาหานางเอื้อยแล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังนางเอื้อยเนี่ยดีใจมากๆที่ได้คุยกับแม่อีกครั้งนับแต่นั้นมาล่ะครับนางเอื้อยก็มาหาแม่และนำเอารำข้าวไปโปรยให้แม่ปลาบู่กินทุกวันจนวันหนึ่งนางอ้ายบังเอิญมาเห็นนางเอื้อยคุยอยู่กับปลาบู่ทองจึงนำเอาเรื่องนี้ไปบอกนางคณิษฐีนางคณิษฐีเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากปลาบู่ทองตัวนั้นเป็นนางคณิษฐาจริงๆนางก็จะต้องกำจัดมันให้พ้นทางซะขณะที่นางเอื้อยออกไปเลี้ยงวัวนางอ้ายก็แอบนำเอารำไปล่อปลาบู่ให้ขึ้นมาหาแล้วก็จับเอาปลาบู่ทองตัวนั้นไปให้นางคณิษฐีฆ่าทิ้งแล้วเอาไปทำเป็นกับข้าวโดยก้างของปลาบู่ทองเนี่ยนะครับนางคณิษฐีได้โยนให้หมาและแมวกินส่วนเกล็ดสีทองของปลาบูก็โยนทิ้งไปไว้ที่สวนหลังบ้านซึ่งบังเอิญครับว่ามีเป็ดตัวหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์เป็ดตัวนั้นเนี่ยรู้สึกสงสารนางเอื้อยมันก็เลยคุ้ยหาเกล็ดปลาแล้วคาบเอาไว้ในปากเมื่อนางเอื้อยกลับมาจากเลี้ยงวัวแล้วนางก็หยิบเอารำข้าวเดินไปที่ท่าน้ำหน้าบ้านแล้วโปรยรำให้กับแม่ปลาบูเหมือนเคยนางเอื้อยเรียกหาแม่ปลาบูอยู่นานแต่ก็ไม่เห็นแม่ปลาบูโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนางจึงถามหมากับแมวว่าเห็นปลาบูทองไหมแต่หมากับแมวเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับไม่นานนักเป็ดจากหลังบ้านก็เดินมาหานางเอื้อยแล้วก็คลายเกล็ดปลาบูทองที่อมไว้ในปากออกมาให้นางเอื้อยเนี่ยรู้ทันทีว่าแม่ของนางตายแล้วนางจึงนำเอาเกล็ดของแม่ปลาบูไปฝังไว้ที่ชายทุ่งพร้อมกับอธิษฐานขอให้แม่ได้ไปเกิดใหม่ซึ่งทันใดนั้นเองแหละครับมันก็บังเกิดต้นมะเขือเปราะค่อยๆงอกออกมาจากจุดที่นางเอื้อยฝังเกล็ดปลาบู่ทองเอาไว้ซึ่งมันก็คือแม่ของนางนั่นแหละครับที่ได้มาเกิดใหม่เป็นต้นมะเขือเปราะนางเอื้อยเนี่ยนะครับจึงเที่ยวแวะเวียนมาดูแลต้นมะเขือเปราะที่ชายทุ่งทุกวันเวลาที่มีเรื่องทุกข์ใจนางเอื้อยก็จะมาระบายให้ต้นมะเขือฟังตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งครับนางอ้ายเนี่ยดันมาเห็นนางเอื้อยคุยกับต้นมะเขืออีกแล้วจึงนำเอาเรื่องนี้กลับไปบอกนางคณิษฐีนางคณิษฐีจึงบอกให้ลูกสาวเนี่ยแอบไปถอนต้นมะเขือต้นนั้นทิ้งซะแล้วก็เด็ดเอาลูกมะเขือกลับมาให้แม่ทำแกงเมื่อกินมะเขือเสร็จแล้วนะครับพวกนางก็โยนเมล็ดมะเขือทิ้งไปแต่ก็ยังโชคดีอีกครับเพราะเป็ดตัวเดิมนั่นเองได้มาคาบเอาเม็ดมะเขือไปเก็บไว้ให้นางเอื้อยเมื่อนางเอื้อยรู้ว่ามีคนมาถอนต้นมะเขือเปราะของนางทิ้งนางจึงนำเอาเม็ดมะเขือเดินเข้าไปฝังไว้ในป่าแล้วอธิษฐานขอให้แม่เนี่ยเกิดมาเป็นต้นโพต้นใหญ่เพื่อให้นางได้กราบไหว้บูชาและจะได้ไม่ต้องโดนใครมาถอนทิ้งอีกและด้วยแรงอธิษฐานที่แน่วแน่เทวดาแถวนั้นจึงบันดาลให้เม็ดมะเขือเปราะงอกออกมาเป็นต้นโพเงินโพทองตั้งตระหง่าอยู่กลางป่าครับนับจากวันนั้นนะครับนางเอื้อยก็เที่ยวแวะเวียนมาดูแลต้นโพเงินและโพทองทุกวันจนนางเติบโตเป็นสาวนางก็ยังคงดูแลต้นโพเงินโพทองอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยกระทั่งวันหนึ่งครับพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์แห่งกรุงพาราณสีได้เสด็จประพาสป่าแล้วบังเอิญมาเห็นต้นโพเงินโพทองซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างมากจึงอยากจะได้ไปปลูกเอาไว้ในวังพ
พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็เลยให้ทหารไปสอบถามดูว่าใครเป็นเจ้าของต้นโพต้นนี้และเมื่อได้ทราบว่านางเอื้อยเนี่ยเป็นผู้ดูแลต้นโพต้นนี้อยู่พระเจ้าพรหมทัตจึงรับสั่งให้นางเอื้อยมาเข้าเฝ้าและเมื่อนางเอื้อยมาถึงเนี่ยนะครับนางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระเจ้าพรหมทัตฟังรวมถึงเรื่องราวที่แม่ของเธอเนี่ยได้มาเกิดเป็นต้นโพต้นนี้ด้วยเพราะนางเนี่ยไม่อยากจะให้ใครมาพรากแม่ของนางไปอีกด้วยความกตัญญูและความงดงามทั้งกายและใจของนางเอื้อยเนี่ยแหละครับทำให้พระเจ้าพรหมทัตเกิดเมตตานางจึงตัดสินใจที่จะอภิเษกสมรสกับนางเอื้อยพร้อมกับจะแต่งตั้งให้นางเป็นพระราชินีเลยนะครับพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยได้สั่งให้ไพร่พลช่วยกันถอนเอาต้นโพเงินโพทองเพื่อนำกลับเข้าไปดูแลอยู่ในวังแต่ไม่มีใครสามารถถอนต้นโพเงินโพทองต้นนี้ขึ้นได้เลยนางเอื้อยจึงเดินเข้าไปหาต้นโพเงินโพทองแล้วกล่าวขออนุญาตแม่บอกว่าจะขอพาแม่ไปอยู่ด้วยกันในพระราชวังเมื่อพูดจบแล้วพวกทหารก็สามารถถอนต้นโพขึ้นได้อย่างง่ายดายแล้วออกเดินทางกลับเข้าพระราชวังพร้อมกับนางเอื้อยและต้นโพเงินโพทองค่ะเมื่อนางคณิษฐีทราบว่านางเอื้อยได้ไปเป็นพระราชินีนางก็เกิดความอิจฉาริษยาเป็นอย่างมากจึงไปหายายเฒ่ากะลีศาสตร์ให้ยายเฒ่าช่วยคิดกลอุบายลอบฆ่านางเอื้อยให้ยายเฒ่ากะลีศาสตร์จึงให้นางอ้ายกับนางอี้เข้าไปบอกข่าวลวงกับนางเอื้อยว่าตอนนี้เนี่ยพ่อของนางกำลังป่วยหนักเมื่อนางเอื้อยทราบข่าวปลอมจากน้องทั้งสองคนนางเอื้อยผู้กตัญญูก็รีบออกจากวังเพื่อมาเยี่ยมพ่อที่บ้านทันทีเมื่อมาถึงบ้านเนี่ยนะครับนางคณิษฐีก็บอกให้นางเอื้อยไปถอดเครื่องทรงของราชินีออกให้หมดซะก่อนและนางเอื้อยก็เชื่อฟังทุกอย่างเมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนางเอื้อยก็เดินเข้าไปในบ้านก่อนจะพลาดท่าตกลงไปในหม้อต้มน้ำขนาดใหญ่ที่ยายเฒ่ากะลีศาสตร์สร้างรอเอาไว้เป็นกับดักซึ่งในหม้อนั้นเต็มไปด้วยน้ำที่กำลังเดือดเมื่อนางเอื้อยตกลงไปนางก็สิ้นใจตายในทันทีเลยล่ะครับจากนั้นนะครับนางคณิษฐีก็ให้นางอ้ายแต่งเครื่องทรงของพระราชินีเพื่อปลอมเป็นนางเอื้อยพร้อมกับให้ยายเฒ่ากะลีศาสตร์ทำเสน่ห์ให้พระเจ้าพรหมทัตหลงเชื่อและตกอยู่ใต้อำนาจของนางซึ่งมันก็สำเร็จนะทุกคนกระทั่งวันหนึ่งครับได้มีนกแขกเต้าบินมาหาพระเจ้าพรหมทัตซึ่งนกตัวนั้นมันก็คือนางเอื้อยที่กลับชาติมาเกิดพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยรู้สึกผูกพันกับนกตัวนี้มากเขาจึงเลี้ยงมันเอาไว้ในกรงทองวางไว้อยู่ข้างเตียงและพูดคุยกับมันทุกวันจนกระทั่งนางอ้ายซึ่งเป็นพระราชินีตัวปลอมเนี่ยได้แอบมาเห็นพระเจ้าพรหมทัตกำลังคุยกับนกแขกเต้าเสมือนกับว่ามันเป็นนางเอื้อยนางอ้ายจึงคิดหาทางที่จะกำจัดนกแขกเต้าตัวนี้ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งครับท้าวพรหมทัตเนี่ยได้เสด็จออกไปคล้องช้างนางอ้ายจึงแอบนำเอานกแขกเต้าไปให้คนครัวปรุงอาหารให้นางกินนกแขกเต้าเนี่ยพยายามหนีสุดฤทธิ์แต่มันก็ทำไม่ได้ก็เลยแกล้งตายนอนนิ่งๆให้คนครัวเนี่ยถอนขนออกจนหมดแม่ครัวเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเมื่อถอนขนเสร็จแล้วก็วางนกแขกเต้าทิ้งไว้แล้วไปเตรียมเครื่องแกงเมื่อนกแขกเต้าเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในครัวแล้วมันก็พยายามกระเสือกกระสนเอาตัวรอดจนตกลงไปในรูหนูเมื่อแม่ครัวกลับเข้ามาในครัวแล้วไม่เจอนกแขกเต้าพวกนางจึงไปหาซื้อนกตัวอื่นมาแกงเพื่อถวายให้กับพระราชินีแทนเนื่องจากกลัวความผิดจากนั้นก็นำเอาไปเสิร์ฟให้กับนางอ้ายได้กินนางอ้ายเนี่ยกินนกตัวนั้นด้วยความสะใจเพราะคิดว่าเป็นนางเอื้อยแต่จริงๆแล้วนะครับนกแขกเต้าที่เป็นนางเอื้อยเนี่ยได้อยู่ในโพรงของหนูและมีหนูคอยดูแลอย่างดีจนขนค่อยๆงอกกลับขึ้นมาใหม่เกือบทั่วทั้งตัวแล้วนกแขกเต้าก็ขอลาหนูเพราะไม่อยากจะรบกวนหนูได้มาส่งนกแขกเต้าไว้ที่ชายป่านกแขกเต้าเนี่ยนะครับก็ออกเดินทางไปในป่าตามลำพังเกือบจะโดนงูฆ่าไปกินอยู่หลายรอบกระทั่งมาเจอกับพระฤาษีตนหนึ่งฤาษีเนี่ยก็รับรู้ได้ว่านกตัวนี้มันคือนางเอื้อยซึ่งเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจงดงามฤาษีก็เลยชุบนางให้กลับมาเป็นสาวงามอีกครั้งแล้วก็เลี้ยงดูนางเอื้อยเอาไว้เหมือน
กับเป็นลูกสาวนางเอื้อยเองก็คอยดูแลตอบแทนบุญคุณพระฤาษีอย่างดีกระทั่งผ่านไปหลายปีพระฤาษีก็สังเกตเห็นว่านางเอื้อยเนี่ยดูเหงาหงอยตลอดเวลาฤาษีจึงวาดรูปเด็กน้อยขึ้นมาหลายรูปแล้วให้นางเอื้อยเลือกเอา1 รูปเมื่อนางเอื้อยเลือกแล้วฤาษีก็เสกให้รูปนั้นกลายเป็นคนเพื่อให้นางเอื้อยเลี้ยงดูเป็นลูกชายของนางฤาษีได้ตั้งชื่อให้กับเด็กน้อยว่าลบซึ่งนางเอื้อยเนี่ยก็เลี้ยงดูลูกชายคนนี้อย่างดีเลยนะครับกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปีพระลบเนี่ยก็เริ่มเกิดความสงสัยว่าใครเป็นพ่อของตนเกิดมาก็เห็นแต่แม่กับพระเจ้าตาก็เลยไปถามกับนางเอื้อยผู้เป็นแม่นางเอื้อยจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางเคยอยู่ในวังเป็นถึงพระราชินีของพระเจ้าพรหมทัตพระลบเนี่ยนะครับจึงต้องการจะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตเพื่อบอกข่าวเรื่องแม่ของตนซึ่งนางเอื้อยเนี่ยก็ไม่ขัดและนางได้ฝากพวงมาลัยไปถวายให้กับพระเจ้าพรหมทัตด้วยเมื่อพระลบออกเดินทางมาถึงพระราชวังแล้วเขาก็นำเอาพวงมาลัยของแม่ไปถวายให้แก่พระเจ้าพรหมทัตซึ่งพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยนะครับจดจำฝีมือการร้อยมาลัยของนางเอื้อยได้อย่างแม่นยำเขาจึงหลุดจากมนต์สะกดแล้วก็ถามกับพระลบว่าพวงมาลัยนี้ได้มาจากไหนพระลบจึงเล่าเรื่องราวของนางเอื้อยให้ฟังเมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังเรื่องราวของนางเอื้อยเขาก็ดีใจอย่างมากรีบเสด็จไปรับเอานางเอื้อยกลับเข้าสู่พระราชวังทันทีนางอ้ายที่แอบปลอมตัวมาเป็นพระราชินีเนี่ยก็รู้สึกกลัวความผิดมากๆนางไม่อยากจะโดนลงโทษก็เลยตัดสินใจดื่มยาพิษปลิดชีพตัวเองไปเหลือแต่นางคณิษฐีและนางอี้ที่ถูกพระเจ้าพรหมทัตลงโทษโดยการขับไล่ให้ออกไปนอกวังไปถือศีลบำเพ็ญความดีตลอดชีวิตนับจากวันนั้นล่ะครับนางเอื้อยและต้นโพเงินโพทองก็เลยได้มีชีวิตที่สงบสุขอยู่ภายในพระราชวังสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของปลาบู่ทองที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย